To. Amen. It seems that there is just a message in song that spoken words gonna penetrate into, yeah? ผมอยากจะฟังเพลงพิเศษนะคะ2 ชั่วโมงมากกว่าอยากจะฟังคำเทศนา2 ชั่วโมงนะคะเพราะว่าในคำร้องหรือว่าในเพลงเขามีอะไรบางอย่างที่ว่าคำพูดไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้ค่ะ Some of us came here because we know that the Sabbath is the right day and the holy day for the Lord. บางท่านมาที่โบสถ์ในวันนี้นะคะเพราะว่าเรารู้ว่าวันสะบาโตเป็นวันที่ถูกต้องเป็นวันที่แท้จริงสำหรับพระเจ้า And most of us came here because we love the Lord. และหลายๆคนมาที่นี่เพราะว่าเรารักพระเจ้าค่ะ And our message for today is actually in line with the song, we owe God everything. ค่ะคำเทศนาในวันนี้นะคะก็สอดคล้องกับเพลงพิเศษที่ได้ร้องไปนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนะคะเป็นของพระเจ้าหมดค่ะ Thus we worship Him because we know we owe Him everything, our life, everything. เพราะฉะนั้นนะคะเราจึงนมัสการพระเจ้าเพราะว่าชีวิตนะคะและทุกอย่างที่เรามีนะคะเป็นของพระองค์ค่ะ You are a patient, a cancer patient. ถ้าเราเป็นผู้ป่วยนะคะเราเป็นผู้ที่มีมะเร็ง And you have, say, 1 year to live. และสมมติว่าเรามีเวลาที่จะอยู่นะคะได้แค่อีก1 ปี But there's cure. The only cure is to follow doctor's prescription. I've seen some of the doctors here แต่ว่า or related to medical field. แต่ว่านะคะก็ยังมีการรักษาอยู่นะคะแล้วก็ต้องรักษาตามที่คุณหมอสั่งค่ะ And the prescription goes like this. So this is the stomach cancer. I'm so sorry for the graphic. So you can close your eyes or don't look at it. หรือว่าเรามีมะเร็งนะคะที่ลำไส้หรือว่าที่ท้องของเราค่ะ Okay, so doctor writes first. The first prescription is do a 130K class or 130,000 baht class surgery. และสิ่งที่คุณหมอสั่งให้เราต้องทำเพื่อที่จะหายได้นะคะ1ก็คือให้เราไปผ่าตัดนะคะใช้เงินประมาณ130,000 กว่าบาทค่ะ Expensive or okay? I can afford that. สำหรับเราคิดว่าถูกหรือว่าแพงหรือว่าเราพอจ่ายได้ค่ะ Okay, second prescription is if you do recover, then you need to eat healthy stuff. และสิ่งที่คุณหมอสั่งเรื่องที่2นะคะถ้าเราผ่าตัดแล้วก็หายเสร็จแล้วนะคะเราต้องรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพเรา Of course, last is some medicines. You have to take it almost forever. และอย่างที่3นะคะก็คือเราต้องรับประทานยานะคะอาจจะต้องทานยาตลอดชีวิตเลย You're 30 years old, or 40 years, or 50 person. Would you do it in order to survive? เราอาจจะยังมีอายุแค่30 ปีหรือ40 ปีเรายอมที่จะทำเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อไหมคะ Of course, most of us would do it. No brainer, right? แน่นอนนะคะส่วนใหญ่เราก็จะทำนะคะเพื่อที่จะมีชีวิตต่อ Because our ear is full, so I have to put my Bible here. Okay. Now, the message for this Sabbath day for all of us is the divine prescription. หัวข้อคำพิสนานะคะในเช้าวันนี้ก็คือใบสั่งยาที่มาจากสวรรค์นะคะหรือว่าใบสั่งยาที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ What if I tell you that most of the churches have cancers? ถ้าผมจะบอกกับทุกคนนะคะว่าในโบสถ์เรานะคะโบสถ์เราส่วนใหญ่นะคะเป็นมะเร็งกันค่ะ Today, with the help of Isaiah 58, we would see what kind of cancer is causing the church or the causes of the cancer. และในวันนี้นะคะถ้าเรามาอ่านในอิสยาห์ 58 นะคะเราจะมาเห็นว่ามะเร็งที่ในโบสถ์นะคะเรากำลังมีอยู่นั่นคือมะเร็งอะไรแล้วก็เกิดจากสาเหตุอะไร Not just the problems, not just the causes, but the solutions that the Bible and God provides. และไม่ใช่แค่หาสาเหตุนะคะและก็เราก็จะหาด้วยว่าเราควรจะรักษามะเร็งนี้อย่างไร Isaiah 58, our pastor read a while ago, and most of us have read a while ago, is affirmed by Ellen G. White. Special testimonies, series 2.2, paragraph 2 and 5. The whole of the 58th chapter of Isaiah is to be regarded as a message for this time to be given over and over again. อย่างที่ตะกี้อาจารย์
แสงของเราได้อ่านไปนะคะในอิสยาห์บทที่ 58 แอลเลนจีไว้นะคะได้บอกในหนังสือของแอลเลนไว้ว่าทั้งบทนะคะของอิสยาห์บทที่ 58 นะคะเป็นหัวข้อสำคัญนะคะเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ So what is Isaiah 58 all about? According to testimonies for the church, the whole chapter is the highest importance. และในอิสยาห์ 58 นะคะเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะเอเลนจีไวท์บอกว่าในทั้งบทนี้นะคะเป็นบทที่มีความสำคัญมากที่สุดค่ะ I have instructed to refer our people to the 58th chapter of Isaiah. Read this chapter carefully and understand the kind of ministry that will bring life into the churches, and Chiang Rai Church is not excluded. อเลนจีไวท์ได้บอกว่านะคะอเลนจีไวท์อยากจะบอกให้เราทั้งหลายนะคะที่อยู่ในโบสถ์นะคะอ่านทั้งบทของอิสยาห์ 58 นะคะให้เราอ่านด้วยความเข้าใจนะคะและเราจะรู้ว่าพันธกิจที่เราควรจะทำนะคะจะนำชีวิตสู่โบสถ์ของเราค่ะ Who knows this uncle? Probably if most of you have graduated in Adventist schools. ใครรู้จักคุณลุงท่านนี้ไหมคะถ้าใครเรียนจบจากโรงเรียนเอเวนทิสนะคะก็อาจจะเคยศึกษาประวัติของเขามาบ้างค่ะ A.G. Daniels, one of the, he was elected president, General Conference president in 1901. A.G. Daniels นะคะถูกเลือกตั้งให้เป็นประธานของconference นะคะ conference หรือว่าสำนักงานใหญ่นะคะในปี 1901 ค่ะ When he was still in office, there was 78,000 SDA members during his time. เมื่อเขากำลังเป็นประธานนะคะในเซเว่นเดย์เรานะคะมีสมาชิก 78,000 คน Do you know how many of Seventh-day Adventists right now? แล้วตอนนี้เรามีสมาชิกเซเว่นเดย์กี่คนพอทราบไหมคะ Okay, remember this number. I will present it later. Okay, so during this person, I saw a growth rate of 25%, and the growth isn't just about the members, but it's about the churches. It's growing. Churches are growing. Schools are growing. Sanitariums are growing. แต่ว่าเมื่อเขาเป็นปกครองเป็นประธานอยู่นะคะสมาชิกโบสถ์นะคะได้เพิ่มขึ้น 25% นะคะแต่ว่าในสมาชิกโบสถ์นั้นนะคะไม่ใช่รวมแค่สมาชิกอย่างเดียวแต่ว่าเพราะว่าโรงเรียนมีมากขึ้นนะคะหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆก็มีมากขึ้นค่ะ The same seemed okay, right? It's okay. It's all growing, but their problem arose during that time, 1901. ทุกอย่างอาจจะดูว่ามันเป็นไปอย่างโอเคหรือว่าราบรื่นนะคะแต่ว่าในปี 1901 นะคะก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ Church issues, arise. Institutions issues arise. Organization issues arise. ปัญหาในโบสถ์ก็มีมากขึ้นปัญหาในองค์กรก็มีมากขึ้นปัญหาในโรงเรียนสถาบันศึกษาก็มีมากขึ้นค่ะ And it seems that the focus of originally Seventh-day Adventists is to go out and commission, right? Commission, the Great Commission. Go out and preach the gospel. Instead of going out, it focused to in. และปัญหาหลักนะคะก็คือว่าแทนที่เราจะออกไปประกาศเหมือนที่พระเจ้าได้ทรงบอกกับเรานะคะเราก็ประกาศแค่ภายในค่ะ And Ellen G. White, she was impressed by God, and she wrote a lot of articles about it, and she sent it to A.G. Daniels. และเอจีไว้นะคะก็เหมือนกับว่ามีแรงบันดาลใจจากพระเจ้านะคะแล้วก็เขียนข้อความหลายๆเรื่องแล้วก็ส่งไปให้กับประธานท่านนี้นะคะหรือว่า A.G. Daniels ค่ะ Ellen G. White wrote, A.G. Daniels, there should be a reformation. This is not it. We shouldn't debate on theological problems in church. We shouldn't focus in the church, but outside the church. และเอเลนจีไวท์ก็ได้บอกกับประธานท่านนี้ว่าปัญหาก็คือเราไม่ควรจะมีการไม่เห็นด้วยกันการทะเลาะกันในโบสถ์เพราะว่าพระเจ้าอยากจะให้เราออกไปเพื่อที่จะไปประกาศค่ะ A.G. Daniels respected Ellen G. White. และA.G. Daniels ก็เป็นผู้ที่เคารพเอเลนไวท์นะคะ And okay, I will send Wagner. His last name is Wagner. Prescott to New York, and I will give $11,000 if I remember it correctly. และประธานท่านนี้นะคะก็ส่งตัวแทนคนหนึ่งนะคะไป
ยอร์กนะคะแล้วก็เอาเงินประมาณ 11,000 ไปติดตัวกับเขาด้วยค่ะ But God impressed Ellen G. White that it's not it. แต่ว่า Her soul was still uneasy about it, and God is talking to Ellen G. White, write to A.G. Daniels, and for 5 years, Ellen G. White wrote the letters and spoke personally to A.G. Daniels. แต่ว่าสิ่งที่เอเลนไวท์ทำนะคะก็เหมือนกับว่ายังไม่พอพระเจ้าก็ยังบันดาลใจให้กับเอเลนไวท์เขียนหนังสือไปให้กับประธานท่านนี้เขียนต่อค่ะเขียนมาระยะเวลาประมาณ 5 ปีค่ะ And A.G. Daniels, hey, I would go to Ellen G. White's house, and he went there. และในที่สุดนะคะประธานท่านนี้เอจีแดเนียลก็บอกว่านั้นเดี๋ยวผมไปหาเอเลนไวท์เองก็ดีกว่า Knock knock, knock knock. President of GC is here in your house, Ellen G. White. แล้วก็มาเคาะประตูนะคะแล้วก็บอกว่าประธานของสำนักงานใหญ่ของเอเวนติสนะคะมาถึงแล้วเอเลนไวท์ Do you know what Ellen G. White did? แล้วรู้ไหมคะว่านางเอเลนไวท์ Impressed by the Holy Spirit, Ellen G. White did let the president of General Conference in her house. Did it? และเพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเอเลนไวท์เลยไม่ได้ต้อนรับหรือว่าไม่ได้ให้ประธานนะคะเข้ามาที่บ้าน He was stopped by Ellen G. White's son and said, Uncle, Mommy is not gonna meet you tonight. แล้วก็ลูกชายของเอเลนไวท์นะคะมาอยู่ที่ประตูก็บอกว่าคุณลุงคะแม่ผมคืนนี้นะคะยังไม่อยากจะพบท่านก่อนค่ะ And he was so confused. Why? We have plans. I sent $11,000. $11,000 was a lot during that time. And I sent some of my best preacher in New York. Why? แล้วประธานท่านนี้นะคะก็งงนะคะว่าทำไมเขาส่งเงินมาตั้ง 11,000 ดอลลาร์นะคะในสมัยนั้นก็คือเงินค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ส่งตัวแทนมาเป็นนักพูดที่ดีแล้วทำไมเอเลนไวท์จึงไม่อยากจะเจอเขา He คะ felt the stings of rejection during on the way going back home. และเมื่อประธานท่านนี้นะคะเดินทางกลับบ้านนะคะก็เหมือนกับว่าแบบเสียใจค่ะปวดใจมาก And the question in his thought continued to re-echo. What did she mean? และสิ่งที่เอเลนไวท์ได้เขียนมาแล้วก็ข้อความต่างๆนะคะที่เอเลนไวท์ The answer came in the package. เขาก็กำลังคิดอยู่ว่า The letter sent to him. The first letter said, had the president of General Conference been thoroughly aroused, he might have seen the situation, but he has not understood the message that God has given. I can no longer hold my peace. หนึ่งในบทความนะคะซึ่งเอเลนไวท์ได้เขียนไปให้กับประธานนี้นะคะก็คือว่าประธานท่านนี้นะคะยังไม่ค่อยเข้าใจในข้อความที่พระเจ้าอยากจะให้เขารู้นะคะ And the second letter was a bigger blow, even bigger. And it states and it writes, finally, I have received a message in which she said, the president of the General Conference is converted. He will know what to do with the messages of God has sent him. That message telling me that I needed to be converted cut me severely at that time, but I did not reject it. I began to pray for the conversion I needed to give me the understanding I seemed to lack. หลังจากที่ประธานท่านนี้ได้รับจดหมายฉบับที่2นะคะก็มีการกลับใจและเอเลนไวท์ก็บอกว่าประธานท่านนี้นะคะได้มีการกลับใจแล้วเพราะว่าเขาเข้าใจแล้วก็รู้ถึงข้อความที่พระเจ้ากำลังพูดกับเขา So A.J. Daniels now has finally understood the message of God. ตอนนี้นะคะประธานท่านนี้เอจีแดเนียลก็ได้เข้าใจถึงข้อความหรือว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากจะพูดกับเขาแล้ว To Daniel's credit, he had great respect for Ellen G. White and her prophetic calling. While he was heard, he did not cast off the testimony, but rather began some serious soul searching. He did also not keep it quiet. On July 1, 1910, he shared of all Ellen G. White's letters to General Conference Committee. That day, they took an action to relieve A.G. Daniels to his administrative duties for such a time as he could go to New York and personally conduct an evangelistic meeting. Still president, but totally focused on sharing the gospel with those in the city. ค่ะและA.G. Daniel นะคะเขามีความเคารพต่อนางเอเลนไวท์มากนะคะถึงแม้เขาเหมือนกับว่า
รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่เกี่ยวกับอะไรในวัยที่ไม่อยากพบเจอเขานะคะแต่ว่าเขาก็ไปศึกษาแล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่าความหมายที่อะไรในวัยพยายามพูดกับเขาคืออะไรนะคะและข้อความที่เขาได้รับนะคะเอจิแดเนียลไม่ได้แค่ปิดไว้ให้กับเขาคนเดียวนะคะแต่ว่าได้แบ่งปันให้กับผู้ที่มีตำแหน่งต่างๆในสำนักงานนะคะแล้วก็ท่านก็ได้ไปในเมืองนิวยอร์กนะคะแล้วก็ไปประกาศนะคะถึงแม้ยังเป็นประธานอยู่ก็ตามนะคะแต่ก็ออกไปประกาศเพื่อที่จะให้มีคนที่รับเชื่อในเมืองต่างๆค่ะ Okay, to make the long story short, so he was converted. He sent more messengers, I think 70 something messengers to preach with him in New York and do plans to penetrate the big cities. หลังจากนั้นนะคะเอจีแดเนียลนะคะประธานท่านนี้ก็มีการกลับใจเขาก็เรียกคนประมาณ70คนนะคะนักพูดนะคะที่จะมาร่วมงานกับเขาเพื่อที่จะไปแบ่งปันพระวจนะธรรมของพระเจ้าออกไปแบ่งปันในเมืองต่างๆค่ะ And now today we have 92,186 churches. ในวันนี้นะคะเรามีโบสถ์ 92,186 แห่งนะคะ 21,776,000 how do you read that? 21 million something. และเรามีสมาชิกโบสถ์นะคะประมาณ21 ล้านค่ะ Schools 9,489. I graduated in one of those schools. และโรงเรียนเอเวนติสเรานะคะก็มีประมาณ9,489 แห่งนะคะแล้วก็ผมเป็นผู้ที่ได้เรียนจบจากหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ Mission to the world, you can see there. Adra and all that. We have an Adra here in Melao. แล้วก็พันธกิจต่างๆนะคะอย่างเช่นแอดรานะคะที่อยู่ที่แม่ลาวค่ะ One of the girls there, I talked to her personally. มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ผมได้คุยกับเขา She said, if I go back home, my parents would force me to marry a guy. 13 years old, pretty. และเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะก็บอกว่า13 ปีนะคะเขาบอกว่าถ้าเขากลับไปหาพ่อหาแม่นะคะพ่อกับแม่จะบังคับให้เขาแต่งงานค่ะ You know, many churches are about to die. โบสถ์หลายๆแห่งนะคะกำลังเริ่มตายนะคะ LGY, the Review and Herald, January 21, 1902, it says, you know, the church, the condition of the church. The church, instead of developing, is left to be a weak, dependent, inefficient body. ในที่นี้นะคะเรนจิวได้บอกว่าโบสถ์ของเรานะคะแทนที่จะพัฒนาแทนที่จะเติบโตนะคะกลายเป็นว่าเราเป็นโบสถ์ที่อ่อนแอแล้วต้องการพึ่งพิงสิ่งอื่นๆหรือว่าผู้อื่นค่ะ The members of the church trained to rely upon preaching and do little for Christ. และพี่น้องในโบสถ์นะคะที่ถูกฝึกมาที่จะพึ่งพิงแค่ฟังพระวจนะนะคะจะทำสิ่งที่น้อยมากสำหรับพระเจ้าค่ะ They bear no fruit, but rather increase in selfishness and unfaithfulness. และคนเหล่านี้นะคะจะไม่เกิดผลนะคะแต่ว่าการเห็นแก่ตัวนะคะแล้วก็การไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าจะเพิ่มขึ้นค่ะ They put their hope in the preacher, defending his efforts to keep alive their weak faith. และสมาชิกเหล่านี้นะคะก็เอาความหวังไว้กับผู้พูดนะคะหรือว่าเอาความหวังไว้ให้กับผู้ที่แบ่งปันนะคะและพึ่งพิงให้คนคนนั้นนะคะให้เขามีความเชื่อที่มีชีวิตอยู่ค่ะ They expect to be tended like sick children. และคนเหล่านี้นะคะก็เหมือนกับว่าอยากจะถูกดูแลอย่างกับเป็นเด็กที่ป่วยค่ะ In every land there are thousands of souls in darkness. ในทุกๆที่ทุกๆแห่งนะคะมีจิตวิญญาณนะคะเป็นประมาณเป็นพันนะคะที่ยังอยู่ในความมืดค่ะ You know, a guy, Buddhist guy, talked to me. มีชายท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคนพุทธได้มาคุยกับผม He said, "Oh, I'm ready to shoot tonight."
และเขาก็บอกว่าคืนนี้ถ้าผมพร้อมที่จะยิงแล้ว He brought his gun, he showed to me his knife, a lot of knives. เขาก็เอาปืนแล้วก็เอามีดต่างๆที่มีพกไว้กับตัวนะคะเอามาให้ผมดู He put it inside his car. เอาใส่ไว้ในรถนะคะ And I was like, how about your family? If you do that, you're gonna go to jail. แล้วเขาก็บอกว่าแล้วก็ผมก็ถามเขาว่าแล้วครอบครัวของคุณล่ะคุณถ้าคุณยิงใครหรือว่าทำอะไรให้กับผู้อื่นเดี๋ยวคุณต้องเข้าคุกนะ And then I pray to God, Lord, I'm not good at this. และผมก็ได้ถ่ายนะคะว่าพระเจ้าผมไม่เก่งกับสิ่งแบบนี้เลย Invited him like recently, a week ago, invited him to eat with me. I boiled vegetables. Like I planted some, I have little garden there, I planted some vegetables, I boiled them and eat with him. ผมก็เลยชวนเขามารับประทานอาหารเย็นนะคะผมมีผักปลูกอยู่นิดๆหน่อยๆก็เอามาลวกแล้วก็ชวนเขามารับประทานอาหารด้วย He continued to share his problems in life. There are people who's like trampling him down, and he's angry. และเขาก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับปัญหาในชีวิตนะคะที่มีคนดูถูกเขาแล้วเขาก็แบบว่ารู้สึกน้อยใจรู้สึกโกรธค่ะ And he said like, oh, you know, Christians, a little, just little margin of people who like trample each other. และเขาก็บอกว่าเขาสังเกตเห็นนะคะภายในคริสเตียนนะคะมีคนแค่กลุ่มน้อยนะคะที่ดูถูกผู้อื่น Buddhist yoga. แต่เขาบอกว่าในศาสนาพุทธนะคะคนที่ดูถูกผู้อื่นนี่คือเยอะมาก I'm not saying Buddhists are bad. They're good people. I have a lot of friends that are Buddhist people. แต่ว่าผมไม่ได้พยายามบอกว่าคนพุทธเป็นคนที่ไม่ดีนะคะผมมีคนเพื่อนที่เป็นคนพุทธที่แบบเป็นคนดีมาก And he said that he's been to Christian church 5 times to pray. เขาก็บอกว่าเขาเคยไปเข้าโบสถ์คริสเตียนนะคะประมาณ5 ครั้งเพื่อ I ที่ was จะ like, ไป really? แล้วผมก็บอกว่าจริงเหรอ And you know, in every land there are thousands of souls in darkness. ในทุกๆแห่งนะคะมีประมาณ100 กว่าพันกว่าจิตวิญญาณที่ยังอยู่ในความมืด Ready to be harvested. พร้อมที่จะให้คนเข้าไปเก็บเกี่ยวค่ะ Ethiopian, you know, a lot of people. เหมือนชาวอิธิโอเปียนะคะที่กำลังศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระคัมภีร์ใหม่ You know, upstairs in the pulpit, Ellen G. White wrote, no, I didn't write this, okay? But I'm a messenger of God, so I have to say it. Peace and safety is the cry that is sounded in the popular pulpits. ในบนธรรมะนะคะส่วนใหญ่เราก็จะพูดเกี่ยวกับสันติสุขแล้วก็ความปลอดภัย The churches in general are weak and dependent.